เร่รักพิศวาสตอนที่ 4ตอนจบคุณจะบ้าหรือไงนารีต่อว่าด้วยความโมโหชานนท์ปลายตามองนิดนึงก่อนจะถามออกมาคุณจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่ทำไมก็เมื่อกี้คุณบอกนาแก้วว่าจะกลับกรุงเทพแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณก็ผมอยากรู้นี่คุณเป็นอะไรของคุณฉันจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่มันก็เรื่องของฉันคุณก็รู้ฉันมาที่นี่แค่มาเที่ยวแล้วก็มาเยี่ยมนาแก้วเท่านั้นแล้วคุณไม่คิดจะเปลี่ยนใจอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือไงคำถามนี้ทำให้นารีถึงกับอึ้งก่อนจะสายหน้าปฏิเสธไม่ละค่ะเพราะที่นี่ไม่ใช่บ้านของฉันแล้วถ้าผมขอให้คุณอยู่ล่ะคุณชานนท์นารีอุทานออกมาอย่างตกใจชานนท์จึงหักรถเข้าจอดข้างทางแล้วหันมาพูดกับนารีด้วยน้ำเสียงเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นผมพูดจริงๆแต่เราเพิ่งรู้จักกันโดยฉันก็ยังไม่ได้คิดอะไรกับคุณด้วยเราค่อยๆทำความรู้จักกันไปก่อนก็ได้ตอนนี้คุณก็ยังไม่ได้ทำงานไม่ใช่หรอคุณทำงานกับผมที่นี่ก็ได้แต่ว่าคุณไม่ต้องอ้างเรื่องระยะเวลาอีกแล้วนะครับเพราะมันไม่มีความหมายกับผมเท่ากับความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณแต่ยังไงฉันก็ต้องกลับกรุงเทพเพราะบ้านฉันอยู่ที่นั่นงั้นผมไปด้วยดีเหมือนกันจะได้รู้จักกับพี่ชายของคุณเอาไว้จะบ้าได้ไงคุณพูดประโยคนี้หลายครั้งแล้วนะเดี๋ยวผมก็บ้าจริงๆซะหรอกชานนท์บอกพร้อมกับมองหน้านารีอย่างมีความหมายจนนารีนึกกลัวตกลงคุณจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่ผมจะได้เตรียมตัวนารีนิ่งเงียบไม่ตอบว่ายังไงนารียังคงนิ่งไม่ตอบทำให้ชานนท์นึกฉุนตกลงคุณจะให้ผมหาคำตอบเองใช่ไหมอีก2 วันนารีตัดสินใจบอกออกมาชานนท์พยักหน้ารับรู้แล้วหันไปขับรถต่อนารีเหลือบตามองชานนท์ด้วยความรู้สึกแปลกใจเพราะวันแรกที่เห็นเขาบนรถทัวร์ดูท่าทางของชานนท์ดูเงียบขรึมและยิ่งจนเธอนึกค่อนขอดอยู่ในใจแต่วันนี้เขาเป็นอีกคนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงชานนท์รู้สึกว่านารีมองเขาอยู่จึงหันควับมามองสบตาเธอนารีรีบเบือนหน้าหนีมองไปข้างทางทันทีชานนท์อมยิ้มแล้วละมือจากกระปุกเกียร์ไปกุมมือเธอเอาไว้นารีหันควับมามองอย่างตกใจและพยายามชักมือออกแต่ชานนท์กลับกุมมือเธอเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยไม่ปล่อยชานนท์ไม่พูดเปล่าแต่ยังยกมือของเธอขึ้นมาจูบอีกต่างหากทำให้นารีถึงกับอึ้งมองการกระทำของเขาตาค้างชื่นใจชานนท์บอกพร้อมกับส่งยิ้มหวานให้เธอนารีได้แต่นิ่งอึ้งทำอะไรไม่ถูกนอกจากยอมให้เขากุมมือเธอเอาไว้คุณจะพาฉันไปไหนเธอตัดสินใจถามออกมาหลังจากทำใจได้แล้วทัวร์ไร่ของผมคุณจะได้รู้ว่าผมทำอะไรมั่งฉันไม่อยากรู้แต่ผมอยากให้คุณรู้นารีหันไปมองค้อนชานนท์อย่างมั่นใจชานนท์ยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดีและกระชับมือที่กุมมือเธอเอาไว้แน่นจนนารีรู้สึกได้ชานนท์ขับรถพานารีชมไร่ของเขาจนทั่วจึงขับกลับมาส่งที่บ้านจากนั้นชานนท์ก็แยกไปทำงานต่อนาแก้วจึงรีบมาถามหลานสาวทันทีคุณนนท์พานาไปไหนมาเข้าไปในไร่ค่ะไปทำไมนาแก้วถามอย่างแปลกใจนาก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันค่ะจู่ๆเขาก็บอกว่าจะพาไปทัวร์ไร่แค่นั้นเองนาว่ามันแปลกๆนะนามีอะไรที่เราไม่ได้บอกนาหรือเปล่าคำถามตรงๆนี้ทำให้นารีอึ้งไปครู่หนึ่งแล้วปฏิเสธออกมาเปล่าค่ะนาแก้วอีก2 วันนากลับกรุงเทพแล้วนะคะทำไมรีบกลับล่ะนามาหลายวันแล้วนะคะอีกอย่างเป็นห่วงงานที่ไปสมัครเอาไว้ด้วยเผื่อเรียกตัวถ้านามัวแต่อยู่ที่นี่เดี๋ยวไม่ได้งานพอดี
นาแก้วพยักหน้าอย่างเข้าใจชานนท์ใช้เวลา2 วันที่เหลือให้คุ้มที่สุดด้วยการพานารีไปไหนมาไหนด้วยจนนาแก้วเริ่มมองออกแล้วว่าชานนท์มีความรู้สึกพิเศษกับหลานสาวของเธอนี่คุณนนท์ไม่ต้องกุมมือฉันตลอดเวลาก็ได้นารีต่อว่าเมื่อชานนท์นั่งตรวจบัญชีแต่เอามือกุมมือเธอเอาไว้ตลอดเวลาก็ผมอยากกุมมือคุณเอาไว้แบบนี้พรุ่งนี้คุณก็กลับแล้วไม่ใช่เหรอก็ใช่ผมถึงต้องใช้เวลาช่วงนี้ให้คุ้มที่สุดแหมแต่พอฉันกลับกรุงเทพไปแล้วเราก็ต้องห่างกันอยู่ดีห่างกันไม่นานหรอกเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมาอยู่ที่นี่กับผมดูคุณจะมั่นใจเหลือเกินนะคะแน่นอนอยู่แล้วความรู้สึกมันบอกจานนท์บอกแล้วหันไปทำงานต่อขณะนั้นนาแก้วเอากาแฟเข้ามาเสิร์ฟพอดีนาแก้วจะงักไปนิดนึงเมื่อเห็นชานนท์นั่งกุมมือนารีเอาไว้นารีนึกอายน้าสาวจึงพยายามดึงมือออกแต่ชานนท์กลับไม่ยอมปล่อยนาแก้วกาแฟค่ะขอบคุณครับชานนท์ยิ้มให้นาแก้วแต่ไม่ยอมปล่อยมือจากนารีทำให้นารีนึกฉุนพอนาแก้วออกไปแล้วนารีจึงหันมาต่อว่าชานนท์ทันทีคุณจะบ้าหรือไงนาแก้วจะคิดยังไงที่เห็นคุณนั่งกุมมือฉันอยู่แบบนี้นาแก้วเขาไม่คิดมากหรอกเขามองออกว่าผมคิดยังไงกับคุณคุณนี่มันจริงๆเลยนะผมมันคนจริงใจคิดยังไงก็แสดงออกมาอย่างนั้นตอนนี้คุณรู้ไหมว่าผมคิดอะไรชานนท์ถามนารีด้วยแววตาเป็นประกายนารีมองอย่างไม่ไว้วางใจคิดอะไรก็คิดแบบนี้ไงชานนท์บอกพร้อมกับดึงนารีเข้าไปกอดคุณจะบ้าหรือไงคุณนนท์คุณจะทำอะไรน่ะนารีถามอย่างตกใจชานนท์มองสบตานารีแล้วค่อยๆก้มศีรษะลงมาหาเธอจากนั้นชานนท์ก็ได้พรมสัมผัสลงบนริมฝีปากของเธออย่างแผ่วเบาชานนท์จูบนารีด้วยความอ่อนโยนแต่ทำให้นารีถึงกับตาค้างด้วยความตกใจเพราะเธอไม่เคยถูกผู้ชายจูบมาก่อนนารีพยายามขัดขืนและฝืนตัวเองแต่เพียงครู่เดียวความรู้สึกของเธอก็เปลี่ยนไปเธอเรียนรู้รสสัมผัสจากชานนท์แล้วเริ่มเผยปากรับจูบพิษของเขาแขนทั้งสองข้างของเธอยกขึ้นโอบรอบคอเขาเอาไว้ชานนท์ค่อยๆเลื่อนสัมผัสขึ้นมาจูบที่เปลือกตาของเธอแล้วระไร่ลงมาตามลำคอสัมผัสของชานนท์ส่งกระแสแห่งความคฤหันแล่นไปทั่วเรือนร่างของเธอหญิงสาวเบียดตัวชิดเขาและรับรู้ถึงร่างกายที่เคร่งเครียดของเขาขณะที่เขางับติ่งหูของเธอแล้วริมฝีปากของเขาก็ประกบลงมาบนริมฝีปากของเธออีกครั้งแต่ครั้งนี้หนักหน่วงและเรียกร้องมากกว่าเดิมนารีจูบตอบกับเขาอย่างลืมตัวจนกระทั่งมือของชานนท์ค่อยๆเลื่อนเข้ามาในเสื้อของเธอจนเกาะกุมทรวงอกของเธอเอาไว้สัมผัสนี้ทำให้นารีเริ่มรู้สึกตัวเธอจึงผลักเขาออกไม่ค่ะนารีบอกเสียงสั่นแล้วรีบรนรานออกจากห้องไปเหตุการณ์ครั้งนี้รบกวนจิตใจของนารีจนนอนไม่หลับทั้งคืนเธอจึงนึกผ่านชานนท์ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอนอนไม่หลับเช้าวันรุ่งขึ้นนารีได้พบกับชานนท์ที่โต๊ะอาหารขณะช่วยนาแก้วเอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟชานนท์ทำหน้าปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำให้นารียิ่งนึกฉุนทานอาหารเช้าเป็นเพื่อนผมหน่อยสิชานนท์บอกทำให้นารีชะงักไปนิดนึงก่อนจะเหลือบไปมองนาแก้วอย่างเกรงใจนาแก้วครับผมขออนุญาตให้นารีมาทานอาหารกับผมหน่อยนะครับชานนท์หันไปบอกกับนาแก้วนางแก้วชะงักไปนิดนึงก่อนจะพยักหน้ารับนาแก้วอนุญาตแล้วนั่งตรงนี้เลยชานนท์บอกแล้วลากเก้าอี้ให้มาอยู่ข้างๆเขา
นารีมองการกระทำของชานนท์อย่างหมั่นไส้ก่อนจะลากเก้าอี้ให้ห่างออกมาใจร้ายชานนท์ต่อว่าแล้วขยื่นเก้าอี้ตัวเองเข้ามานั่งข้างๆนารีแทนระหว่างนั้นนาแก้วแอบมองอยู่นาแก้วต้องอมยิ้มกับการกระทำของชานนท์เพราะเธอไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อนคุณไม่เปลี่ยนใจแน่นะแน่ค่ะอยู่ต่ออีกวันไม่ได้เหรอไม่ได้ค่ะยังไงฉันก็ต้องกลับกรุงเทพวันนี้ถ้างั้นผมขอร้องละถึงคุณจะขอร้องฉันก็ไม่ใจอ่อนหรอกค่ะรีบกินเถอะค่ะเดี๋ยวคุณต้องออกไปไร่ไม่ใช่หรอคะใครบอกคุณก็ทุกวันพอทานอาหารเช้าเสร็จคุณก็ต้องเข้าไร่ไปตรวจความเรียบร้อยก็ใช่แต่วันนี้เห็นคุณจะไปแล้วผมก็ต้องอยู่กับคุณจนถึงวินาทีสุดท้ายสิน้ำเน่าใครบอกจริงใจต่างหากนารีไม่อยากจะเถียงด้วยจึงรีบทานข้าวให้เสร็จโดยมีชานนท์คอยตักนั่นตักนี้ให้ทานหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วทั้งคู่จึงพากันไปเดินเล่นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่นารีจะเดินทางกลับกรุงเทพระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินคุยกันอย่างมีความสุขนั้นจู่ๆอารดาก็ปรากฏตัวอารดาแค้นใจมากเมื่อเห็นท่าทางมีความสุขของคนทั้งคู่มีความสุขกันจริงนะชานนท์กับนารีหันควับไปมองอารดาอย่างตกใจและทั้งคู่ก็ต้องตะลึงเมื่ออารดาชักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายของเธอฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมถ้าฉันไม่ได้นนผู้หญิงคนไหนก็ไม่มีสิทธิ์ได้เข้าเหมือนกันอารดาบอกพร้อมกับรั่นไกใส่คนทั้งคู่ทันทีชานนท์รีบผลักนารีออกไปตัวเองจึงถูกกระสุนล้มลงจากนั้นเลือดก็ไหลทะลักออกมาจากตัวของชานนท์คุณนนท์นารีรีบประคองร่างของชานนท์ด้วยความตกใจอารดายิ่งแค้นจึงเล็งปืนจะยิงนารีซ้ำแต่คนงานได้ยินเสียงปืนวิ่งเข้ามาซะก่อนคนงานช่วยกันจับตัวอารดาเอาไว้แล้วแย่งปืนออกมาปล่อยฉันจะฆ่ามันอารดาร้องโวยวายออกมาก่อนจะทรุดตัวลงแล้วร้องไห้โฮออกมาหลังจากจับตัวอารดาเอาไว้ได้แล้วนารีและคนงานจึงรีบพาชานนท์ส่งโรงพยาบาลโชคดีที่กระสุนโดนจุดไม่สำคัญชานนท์จึงไม่เป็นอะไรมากนะชานนท์พึมพำออกมาอย่างดีใจเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วพบนารีเป็นคนแรกคุณนนท์เป็นยังไงบ้างคะนารีรีบเข้ามาดูชานนท์อย่างดีใจเจ็บจังเจ็บมากไหมคะเดี๋ยวนาจะได้ไปตามหมอนารีบอกแล้วรีบพาออกไปแต่ชานนท์คว้ามือเธอเอาไว้ไม่ต้องผมอยากให้นาอยู่ใกล้ๆมากกว่าแต่คุณบอกว่าเจ็บให้หมอตรวจดูสักหน่อยดีกว่านะคะไม่เอาผมอยากให้คุณอยู่ใกล้ๆมากกว่าผมดีใจนะที่ฟื้นขึ้นมาแล้วรู้ว่าคุณยังไม่กลับกรุงเทพจะให้ฉันกลับไปได้ยังไงล่ะคะในเมื่อคุณเจ็บขนาดนี้ชื่นใจจังที่ได้ยินแบบนี้ชานนท์บอกพร้อมกับดึงมือนารีขึ้นมาจูบทำให้นารีอายจนหน้าแดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชานนท์ทำให้นารีต้องเลื่อนการกลับกรุงเทพออกไปก่อนชานนท์รักษาตัวที่โรงพยาบาลจนอาการดีขึ้นจึงออกจากโรงพยาบาลกลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อโดยมีนารีคอยดูแลอย่างใกล้ชิดหลายครั้งที่นาแก้วต้องชะงักอยู่หน้าห้องเมื่อเห็นชานนท์แสดงความรักกับนารีซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เริ่มแสดงความรักกันอย่างเปิดเผยจนนาแก้วเริ่มชินตาถ้าเห็นชานนท์ดึงหลานสาวของเธอเข้ามากอดหรือจูบอย่างครั้งนี้ก็เหมือนกันขณะที่นาแก้วยกอาหารเข้ามาให้ชานนท์ในห้องเธอก็ต้องชะงักเมื่อเห็นชานนท์ดึงนารีเข้าไปหอมแก้มนารีรีบผ่าออกจากชานนท์ทันทีเมื่อเห็นนาแก้วยกอาหารเข้ามานาช่วยค่ะนารีรีบเข้ามารับอาหารจากนาแก้วโดยไม่กล้ามองหน้าน้าสาวแม้แต่นิดเดียวในขณะที่ชานนท์
ทำหน้าเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนนารีนึกหมั่นไส้หลังจากจัดอาหารให้ชานนท์เรียบร้อยแล้วนกแก้วจึงเดินออกจากห้องไปชานนท์จึงดึงนารีเข้ามากอดทันทีคุณนนท์ชักจะรุ่มร่ามใหญ่แล้วนะคะไม่เห็นต้องอายเลยนกแก้วก็รู้อยู่ว่าผมคิดยังไงกับคุณรอให้ผมหายดีก่อนผมจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยตอนนี้ขอแค่ชื่นใจนิดๆหน่อยๆเองชานนท์บอกเสียงอ้อนนารีมองหน้าชายหนุ่มตรงหน้าอย่างอ่อนใจฉันนึกไม่ถึงเลยนะคะว่าชายหนุ่มที่ฉันพบบนรถทัวร์กับคุณจะเป็นคนเดียวกันทำไมเพราะคุณตอนนั้นดูขรึมและหยิ่งมากแล้วตอนนี้ล่ะเจ้าเร่ห์และกระล่อนใครบอกผมไม่ได้เจ้าเร่ห์สักหน่อยผมแค่แสดงความจริงใจกับคุณก็เท่านั้นเองค่ะน่าเชื่อตายทานข้าวเถอะค่ะคุณจะได้ทานยาป้อนหน่อยนะแต่แขนคุณไม่ได้เป็นอะไรนี่คะทุกทีก็เห็นทานเองได้แต่วันนี้อยากให้คุณป้อนน่านะชานนท์อ้อนจนนารีต้องใจอ่อนก็ได้ค่ะนารีตักข้าวป้อนชานนท์หลายครั้งนอกจากกินข้าวแล้วชานนท์ต้องหาเศษหาเลยด้วยการชะโงกหน้ามาหอมแก้มนารีเป็นอาหารเสริมกว่าชานนท์จะกินข้าวอิ่มแก้มของนารีก็แทบจะช้ำชานนท์พักฟื้นเพียงไม่นานก็กลับมาหายเป็นปกติแล้วกลับไปทำงานที่ไร่ได้เหมือนเดิมนารีจึงตัดสินใจที่จะเดินทางกลับกรุงเทพเสียทีพอชานนท์รู้อย่างนี้แล้วสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นไม่พอใจขึ้นมาทันทีทำไมต้องกลับตอนนี้ด้วยอ้าวก็คุณหายดีแล้วอีกอย่างพี่นุชโทรมาตามหลายหนแล้วด้วยแล้วคุณทำไมไม่บอกพี่ชายคุณล่ะว่าต้องอยู่ดูแลผมฉันจะบอกอย่างนั้นได้ยังไงล่ะคุณไม่ได้เป็นอะไรกับฉันสักหน่อยใครบอกล่ะว่าไม่เป็นผมเป็นแฟนคุณนะชานนท์บอกพร้อมกับดึงนารีเข้ามากอดอย่าเพิ่งกลับกรุงเทพเลยนะอยู่ต่อก่อนไม่ได้แล้วค่ะยังไงตอนนี้ก็ต้องกลับแล้วใจร้ายชานนท์ตอบว่าแต่ก็ไม่ได้ทำให้นารีใจอ่อนเพราะหลังจากนั้นอีกเพียง2 วันเธอก็เดินทางกลับกรุงเทพโดยมีชานนท์ขับรถมาส่งที่ขนส่งคุณจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยค่ะถ้ายังไงเราโทรศัพท์คุยกันก็ได้นี่คะคุณทิ้งผมไปนานๆถ้าเกิดผมมีแฟนใหม่ล่ะก็เรื่องของคุณโหไม่คิดจะหึงกันมั่งเลยหรือไงคุณต้องหึงทำไมล่ะคะจิตใจของคุณถ้าไม่มั่นคงในความรักที่คุณมีให้กับฉันเราเลิกกันก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดผมให้สัญญาผมจะไม่นอกใจคุณเด็ดขาดชานนท์บอกเสียงจริงจังอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนทำให้นารีมั่นใจว่าเขาจะทำตามที่พูดจริงๆหลังจากร่ำรากันเสร็จนารีจึงแยกขึ้นรถแต่แล้วนารีก็ต้องตกใจเมื่อรถออกแล้วพบว่าชายหนุ่มที่เดินมาข้างเธอคือชานนท์ทำเสียงตกใจไปได้แล้วนี่คุณจะไปไหนไปส่งคุณที่กรุงเทพไงและจะแนะนำตัวเองกับพี่ชายคุณด้วยแล้วทำไมคุณไม่บอกฉันว่าคุณจะไปกับฉันก็คุณไม่ได้ถามคุณนี่มันเจ้าเร่ห์จริงๆเลยนารีต่อว่าอย่างหมดความอดทนแต่อีกฝ่ายกลับยิ้มหน้าตาเฉยนั่งคู่กับผมนะดีแล้วเวลาคุณหลับจะได้พิงบ่าผมหลับสบายไม่ต้องสับประงกจนหัวชนแบบคราวที่แล้วอะไรนะผมเห็นนะคราวที่แล้วคุณนั่งหลับสับประงกจนหัวชนกับป้าที่นั่งข้างๆจนคุณต้องฝืนตัวเองไม่กล้าหลับจนถึงระนองนี่คุณแอบดูฉันตลอดเลยเหรอก็มันน่าดูนี่น้ำลายคุณไหลยืดด้วยนะอีแต่บ้านารีซัดคนข้างๆด้วยความอายจนชานนท์ต้องรวบตัวเธอเข้ามากอดปล่อยได้แล้วอายเขานารีบอกเมื่อชานนท์กอดเธอแน่นไม่ยอมปล่อย
ไม่มีใครเขาสนใจหรอกหน้าเพราะเดี๋ยวรถก็ดับไฟแล้วชานนท์พูดอย่างไม่ทันขาดคำไฟในรถก็เริ่มดับจนเหลือเพียงดวงเดียวนารีจึงต้องอยู่ในอ้อมกอดของเขาตลอดการเดินทางแต่เป็นการเดินทางที่มีแต่ความสุขจบบริบูรณ์